สิคะแม่คะไม่มีไข้ หนูอยากออกไปข้างนอก ไปไหน แป๊บลูก แม่ดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแม่คะแม่ดูมาทั้งวันแล้วนะคะ หนูเห็นแม่จ้องแต่โทรศัพท์ทั้งวันแล้วอ่ะหนูอยากไปเที่ยวข้างนอก ได้แล้วไปได้ดีจ้ะลูก หนูจะไปขึ้นต้นมะม่วงค่ะแม่นี่ค่ะต้นมะม่วงที่หนูชอบเนี่ยหนูขูดจนเป็นรอยหมดแล้วนะคะเผื่อวันที่1 กับ 16แม่จะถูก